น้องเอ้ยว่าจะไปตลาดว่าจะไปซื้อผักซื้อหญ้าว่าจะไปซื้อชูรสเบิดบ่มีชูรสที่กับเขาเฮ็ดจังได๋วะทีนี้เฮ็ดจังได๋ที่จะได้แซ่บสวัสดีค่ะท่านผู้ฟังวันนี้ก็จะมาอธิบายสรรพคุณของใบชายาหรือว่าผักชายาหรือเรียกอีกอย่างนึงว่าผักคะน้าเม็กซิกันหรือเม็กซิโกคุณสมบัติของผักชายานี่นะคะแทนชูรสได้ค่ะอย่างนี้แววว่าอันผักชายาแทนชูรสได้โอ้รอดตายแล้วฉันรอดตายแล้วมาเด้ได้ให้ทุกเขาแล้วเนี่ยพอดีเลยว่าเก็บมาอย่างหลายเลยทั้งพี่น้องแล้วเขากันถือฝนหน่อยนึงวันนี้สิมาแกงออมจ้าแกงออมว่าเนี่ยลวกกินไปแล้ววันนี้ก็มาออมอีกไปตลาดบ่ได้ฝนตกโชคดีหมูว่าซื้อเฮ็ดมาไว้กินง่ายนี่ไม่ยากเนาะนี่ยังก็กินได้เบิดต่อให้ฝนตกก็หาแล้วกินจำได้นี่ยังไม่คั่วก็กินอันนั้นแหละว่าต้องยุ่งยากในการขวนขวายตอนแรกว่าสิไปตลาดถ้าไปซื้อชูรสฝนตกลงมาบังเอิญหลังบ้านมันมีใบชายาเพื่อเอามาเทชูรสได้จัดเลยสันตัวเดี๋ยวเบิ่งกันเด้อพี่น้องใส่บักเขือพวงน้ำจาไม่ยังกับใส่อันนั้นว่าซื้อมาหลาย10 บาทนึงเลยตอนนี้กำลังต้มผักให้มันสุกก่อนว่าได้ท่ายให้เบิ่งจ้ะต้มผักไปซื้อเนาะต้มให้สุกก่อนจะใส่เห็ดเพราะผักชายาเขาต้องกินสุกห้ามกินดิบมันจะเป็นพิษตอนนี้ผักใกล้สุกแล้วเดี๋ยวเอาเห็ดไปใส่เนาะพริกบ่ได้ตำจ้ะเพราะว่าแค่ไม่สีสันบออยากกินเผ็ดแล้วแต่มืออยากกินเผ็ดก็อยากกินมือบ่อยากกินเผ็ดก็บ่กินอันนี้ล่างอันนี้ล่างเนาะจะใส่เลยจ้ากำลังเดือดจ้าใส่ลงไปรอเห็ดสุกจับข้าวกันจับให้แห้งเห็ดสุกแล้วจ้าใส่ลงไปเลยใส่
ข้าวคั่วลงไปมาลองเบิ่งบ่ใส่ชูรสสิแซ่บบ่สิแซ่บสมกับคำเล่าลือบ่เดี๋ยวจักหน่อยเด้อเสร็จแล้วจ้ามาลองกินเบิ่งสิสมกับคำเล่าลือบ่ว่าบ่ใส่ชูรสก็แซ่บถ้าเฮาใส่ใบชูรสลงไปมาชิมเบิ่งแล้วจ้าเสร็จแล้วจ้าพี่น้องจ้านี่คือผักชายาอันว่าให้เบิ่งซื่อบ่ได้กินดิบดอกเอามาโชว์ซื่อว่าอันเนี้ยคือออมผักชายาเดี๋ยวมากินข้าวน้ำกันเด้อจ้า